สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่799ทำนายทายทักคราวนี้เราจะมาทำนาย12ราศีใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการทำนายโดยใช้ไพ่12เรือนท่านอาจารย์ได้ทำไพ่นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะปรับให้กับคนไทยให้ได้มากที่สุดในการทำนายนะคะตอนนี้เราจะมาทำนายชาวราศีกันนะคะช่วงเดือนธันวาคม2560นะโดยใช้ไพ่12เรือนนี่ในการทำนายชาวราศีกันก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16กันยายนจนถึง15ตุลาคมนะราศีนี้จะเป็นธาตุดินนะคะธาตุดินก็จะเข้ากับธาตุน้ำได้ดีนะธาตุน้ำก็จะเป็นราศีพิจิกราศีกรกฎนะหรือราศีอื่นก็ได้มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นอายุช่วงอายุวันเดือนปีเกิดอะไรประมาณนี้นะคะมันจะมีปัจจัยอื่นอีกเยอะแล้วก็อันนี้มันจะเป็นการทำนายแบบรวมๆนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะช่วงนี้นะชาวราศีกันรู้สึกจะมีความรู้สึกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้จะมีความรู้สึกว่าผิดหวังนะหวังอะไรไว้ก็ไม่ค่อยได้ตามเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้นะรู้สึกว่าจะมีความเสียหายเกิดขึ้นนะหรือว่าบางท่านอาจจะที่ท่านค้าขายอยู่อาจจะเลิกกิจการในการค้าขายหรือบางท่านอาจจะออกจากงานนะคะหรือบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องความรักอาจถึงขั้นกันต้องเลิกล้างไปก็ได้นะสำหรับชาวราศีกันในบางท่านนะคะปัญหาความรักอาจจะต้องตัดสินใจเลิกหรือว่าแยกกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้มันจะเป็นการทำนายรวมๆนะคะถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่ใช่ก็ขอให้ผ่านไปนะคะการเงินก็ยังมีปัญหาอยู่ค่าใช้จ่ายอะไรก็ยังไม่พอรู้สึกเบื่อหน่ายในการที่จะหาเงินนี้มานะมันเป็นปัญหาที่จะต้องได้มาก็จ่ายไปได้มาก็จ่ายไปมันเลยไม่มีมันเหมือนกับว่ามันเหนื่อยนะมันทำงานไปหรือว่าหาเงินนั้นมาได้แต่ว่าเหมือนกับไม่มีเก็บประมาณนี้นะมันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าเบื่อเรื่องเงินเหลือเกินนะส่วนเพื่อนฝูงก็โอเคอยู่นะคะแต่ว่าเขามีความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็จะเป็นที่ปรึกษาของคุณได้นะบางท่านอาจจะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะหรือเป็นเพื่อนที่อายุมากกว่านะส่วนญาติพี่น้องก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้อาจจะมีเรื่องที่เจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่ามีปัญหาเจ็บป่วยก็ได้นะหมายถึงญาติพี่น้องของชาวราศีกันนะคะช่วงเดือนธันวาคม2560นี้นะคะความสุขทั่วไปก็อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นกลางๆนะมีความรู้สึกว่าต้องรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะส่วนบุตรบริวารหรือว่าลูกหลานก็เหมือนกันนะคะมีความรู้สึกว่ารออาจจะรอคำตอบการไปทำงานหรือว่าไปสอบรอผลอะไรประมาณนี้นะคะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับชาวราศีกันมากนักนะคะส่วนคนที่จะใช้หรือไหว้วานหรือช่วยเหลือในการวิ่งเต้นหรือว่าใช้ทำโน่นทำนี่นี่ก็ยังพอมีอยู่นะเขาก็ยินดีที่จะช่วยคุณอยู่นะช่วยเหลือด้วยความเห็นอกเห็นใจนะคะด้วยความเต็มใจที่จะมาช่วยเหลือคุณนะหมายถึงว่าใช้เป็นธุระให้ทำโน่นทำนี่ให้นะอันนี้หมายถึงการช่วยเหลือในลักษณะแบบนี้นะคะส่วนคนรักหรือคู่ครองหรือสามีภรรยาตอนนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเอ่ออาจจะมีได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่หรือได้รับการสนับสนุนหรือมีความสุขอยู่กับเอ่อคนที่อ่อนวัยกว่าหรือมีความสุขอยู่กับเด็กๆนะ
ประมาณนี้นะคะคนรักหรือคู่ครองนะแล้วก็มีความสุขสบายนะตอนนี้นะมีความสุขอิ่มเอ็มเต็มปีนะหรือคนที่จะไปลงทุนนะตอนนี้ก็สามารถที่จะลงทุนได้อยู่นะคะในการค้าขายนะการเดินทางของชาวราศีกันช่วงนี้นะรู้สึกก็ดีอยู่นะคะรู้สึกจะดีอยู่นะเดินทางไปได้อาจจะมีความสุขได้เดินทางแล้วก็จะมีความสุขนะสำหรับชาวราศีกันส่วนผู้อุปถัมภ์ตอนนี้คุณยังเข้าไปไม่ได้นะคะผู้อุปถัมภ์ก็คืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะหรือว่าอาจจะเป็นพ่อแม่ก็ได้นะหรือว่าผู้ใหญ่ที่เป็นผู้อุปถัมภ์เรานะตอนนี้เขาก็ยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่เขามีปัญหาที่จะต้องเคลียร์เงินยังไม่ลงตัวอยู่นะเขากำลังหมุนเงินในการใช้จ่ายอะไรบางอย่างอยู่นะเขายังมีปัญหาติดขัดอยู่คุณยังเข้าไปหาไม่ได้นะสำหรับผู้อุปถัมภ์ชาวราศีกันในช่วงเดือนธันวานะคะส่วนโชคลาภคุณอาจจะพอมีนะคุณอาจจะมีโชคเข้ามาก็ได้นะแบบที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้นะถึงจะได้มานะเรื่องโชคนี่แต่ว่าคุณก็ยังมีปัญหาอยู่นะอาจจะได้มาไม่มากนะการงานนะตอนนี้นะการงานรู้สึกว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องการงานอยู่นะอาจจะงานของคุณที่ได้รับมอบหมายเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะอาจจะมันไม่มีการก้าวหน้ามันไม่มีการพัฒนาอะไรดีขึ้นนะเรื่องการงานได้รับมอบหมายงานเข้ามานะจนงานล้นมือนะคุณทำไปเถอะแต่ว่าไม่มีความหมายอะไรเลยคุณทำไปคุณก็ทำไปโดยที่คุณไม่ได้หวังผลว่ามันจะออกมาแบบไหนคือมันก็นิ่งๆการงานอะไรก็ตำแหน่งอะไรมันก็ยังนะยังไม่เด่นชัดแต่งานคุณนี่เข้ามาล้นมือเลยนะไม่มีการพัฒนาเลยหรือคนที่รองานอยู่เนี่ยก็ต้องรออยู่นะช่วงนี้อาจจะต้องรองานอยู่นะสำหรับบางท่านนะคะท่านไหนที่ไม่ใช่ก็ขอให้ผ่านไปนะคะอันนี้มันจะเป็นการทำนายแบบรวมๆนะคะส่วนบางท่านอาจจะมีการไปไหนมาไหนด้วยกันนะอาจจะมีการเดินทางไกลด้วยกันนะหรืออาจจะไปเที่ยวหรือไปพักผ่อนนะสำหรับเดือนธันวาคมนี้นะอันนี้มันจะเป็นการทำนายแบบรวมๆนะคะสำหรับชาวราศีกันช่วงเดือนธันวาคม2560ในเรื่องการงานนะก็อย่างที่บอกอาจจะมีปัญหานะบางคนอาจจะได้รับมอบหมายงานมาแต่ว่าทำไปแบบไม่มีผลงานอะไรเลยคุณได้รับงานมานะแต่คุณก็ทำไปโดยที่ไม่ได้คิดว่าผลงานมันจะออกมาได้ในด้านไหนการค้าขายก็เหมือนกันก็มีการค้าขายได้ไปเรื่อยๆนะอุปสรรคปัญหาต่างๆก็มีบ้างนะส่วนการเงินนะสำหรับบางท่านนะมีความเบื่อหน่ายหมายถึงการเงินนะมีความเบื่อหน่ายงานได้มาเงินได้มาก็ยังไม่พอก็ได้แต่คิดได้แต่ฝันที่จะแก้ปัญหาทางด้านการเงินให้ได้คิดการเงินที่อยากได้เงินก้อนโตมาเพื่อทำกิจอะไรบางอย่างนะบางท่านอาจจะถูกหลอกในเรื่องการเงินรับปากว่าจะให้แต่ก็มีเปลี่ยนคำพูดว่าไม่ให้คุณเนี่ยประมาณนี้นะคะมันก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายนะเหมือนกับการหลอกกันหรือเปล่าเรื่องเงินทำไมรับปากแล้วทำไมมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเลื่อนอะไรประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีกันบางท่านนะคะบางท่านที่ไม่ใช่ก็ขอให้ผ่านไปนะคะก็ได้แต่คิดได้แต่ฝันว่าจะหาเงินก้อนโตมาได้ยังไงอยู่นะคะตอนนี้ถึงแม้ว่าคุณจะมีโชคอยู่แต่ว่ามันก็ยังไม่พอสำหรับการใช้จ่ายนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะความรักของชาวราศีกันนะคนที่แต่งงานแล้วหรือมีครอบครัวแล้วเนี่ยนะมีความรู้สึกว่ามันความรู้สึกมันรู้สึกว่ามันจะระดับกลางๆในความรู้สึกในครอบครัวนะมันค่อยเป็นค่อยไปแบบคนรักก็มีความสุขของเขานะมีความสุขความสำเร็จ
อาจจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ด้วยนะหมายถึงคนรักหรือคู่ครองหรือเขาอาจจะอยู่กับมีความสุขกับคนที่อ่อนวัยกว่าอยู่นะคะตอนนี้มันก็เหมือนกับเป็นการรอคอยความรักบางครั้งก็เหมือนจะจืดลงไปเรื่อยๆจืดได้มันไม่ค่อยแน่นอนนะคะบางท่านอาจจะมีการเลิกร้างกันไปก็ได้หรืออาจจะมีความรู้สึกผิดหวังนะหรือคนที่เป็นแฟนกันหรือคบกันไปก็เหมือนกันมันมีความรู้สึกว่าคนรักมันจืดความรักไม่แน่นอนไม่ใส่ใจคุณบางครั้งคุณมีความคิดว่าคุณอยากจะเลิกนะมันจะออกมาในลักษณะแบบนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องค่อยๆประคับประคองค่อยๆเป็นไปส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะหรือเป็นโสดนี่อาจจะเข้ามาบ้างนะจะมีมาบ้างแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะก็คือแค่มองว่าแค่คุยกันถึงยังไม่ขั้นที่จะต้องตกลงปลงใจเป็นแฟนกันนะสำหรับคนโสดนะคะส่วนในเรื่องสุขภาพของชาวราศีกันก็ถืออยู่ว่าในเกณฑ์ที่มีสุขภาพที่ดีอยู่นะคะก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าไม่ถึงกับหนักนะคืออาจจะเกิดจากความเครียดปวดหัวหรือว่าปวดท้องอะไรประมาณนี้เป็นเรื่องธรรมดานะคะไม่ถึงกับเข้าโรงพยาบาลนะไม่ถึงกับต้องหาหมอนะคะสรุปแล้วนะคะชาวราศีกันในช่วงนี้นะคะในช่วงเดือนธันวาคม2560เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าผิดหวังนะสิ่งที่หวังไว้ไม่เป็นไปตามที่คาดหมายการเงินก็เหมือนกับรับปากเหมือนจะให้แต่ก็มาเลื่อนเหมือนกับการโดนหลอกนะคุณมีความคิดที่จะความคิดความฝันได้แต่คิดได้แต่ฝันว่าอยากจะมีเงินก้อนโตเข้ามาเพื่อจะทำเอาไปจัดการเกี่ยวกับสิ่งใหญ่ๆที่คุณต้องการบางท่านอาจจะมีความคิดจะไปซื้อรถซื้อบ้านเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณรอเงินนี้มาอยู่นะแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหานะมีการเลื่อนนะที่จะให้คุณเลยมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายนะบางท่านอาจจะมีการไปพักผ่อนด้วยกันอยู่นะคะอาจจะมีการเดินทางไปพักผ่อนในตัวของชาวราศีกันเองนะเดินทางไปเที่ยวพักสมองว่ามันเครียดมันเบื่อหน่ายมันเครียดอะไรมันก็ผิดหวังนะคิดอะไรหวังอะไรไว้ช่วงนี้รู้สึกว่ามันไม่เป็นไปตามที่หวังเท่าไหร่นะการเดินทางก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากผู้อุปถัมภ์ก็ยังเข้าไปไม่ได้การงานคนที่รอคนที่คอยงานก็ยังมีปัญหายังไม่ได้งานก็ไม่มีความก้าวหน้ามีแต่งานเยอะเข้ามานะแต่ก็ไม่มีผลงานอะไรออกมาเลยมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะสำหรับชาวราศีกันแต่ว่าไม่มีเคราะห์สุขภาพก็แข็งแรงดีนะอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะไม่ถือว่าเป็นการเจ็บป่วยนะคะก็โอเคนะคะก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีกันไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ